สวัสดีค่ะทุกคนก็หวังว่าจะสบายดีกันนะคะ เมื่อคืนวอร์มตัดสินใจแล้วนะคะว่าวอร์มเนี่ยจะเลิกเล่นโซเชียลมีเดียไปสักประมาณ1 เดือนอะไรอย่างนี้นะคะที่วอร์มตัดสินใจเลิกเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเพราะว่าแบบวอร์มมีความรู้สึกว่ามันกดดันโดยเฉพาะบน Instagram อะไรเงี้ยโดยเฉพาะเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันก็ต้องแบบพยายามหาคอนเทนต์มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะโพสอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติหายไปนานๆก็จะแบบทุกคนก็จะถามว่าไปไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยวอมคิดว่าถ้าเลิกเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยวอมอาจจะมีสมาธิมากขึ้นในการทำงานอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่แบบมาดิสแทรกวอมมากจนเกินไปคือพอตอนเล่นโซเชียลมีเดียมันก็จะทำให้แบบเห็นชีวิตของคนอื่นๆใช่ไหมเราก็จะแบบไปโฟกัสตรงนั้นแทนที่จะแบบโฟกัสกับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยลืมบอกไปว่าวอมเนี่ยลบแอปไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคือพอตอนตื่นมาตอนเช้าเนี่ยคือแทนที่วอมจะแบบสวายลงดูอินสตาแกรมอะไรเงี้ยก็ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไปทำธุระตัวเองทันทีเลยนะรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยภารกิจของวอมในวันนี้นะคะก็คือวอมจะต้องไปมีตติ้งกับซูเปอร์วิเซอร์ของวอมแล้วก็ทำโปสเตอร์ให้เสร็จนะคะโปสเตอร์นี้นะคะวอมก็จะให้รุ่นพี่นะคะรุ่นพี่ RA ไปพรีเซนต์ให้วอมที่ซีแอตเทิลนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยวอมก็จะไปทำแลบตอนบ่ายนะคะแล้วก็ตอนเย็นนะคะวอมก็จะไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะแล้วก็ไปกินข้าวกับคริสด้วยนะคะที่เขาจะไปกินกันเนี่ยเขาเรียกว่า The Herb Garden นะคะก็จะเป็นแบบสไตล์อิตาเลียนนะคะพิซซ่าที่มันแบบสามารถคอสตอมไมซ์ได้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะก็ตอนนี้เนี่ยวอมกำลังแต่งหน้านะคะเพราะว่าวอมจะไปดูคอนเสิร์ตเอเชรันนั่นเองนะคะวอมจะไปดูกับคริสนั่นเองนะคะก็ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่นะคอนเสิร์ตจะยังไม่เริ่มจนกว่าจะแบบประมาณ1 ทุ่มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องรอทุกคนให้แบบเข้าไปในสเตเดียมก่อนนะคะตอนนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะแล้ววอมเพิ่งลงMaybelline Fit Me ไปนะคะตอนนี้ก็ผ่านไป1 อาทิตย์แล้วนะคะที่วอมไม่ได้แตะโซเชียลมีเดียเลยในโทรศัพท์นะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่ไม่มีโซเชียลมีเดียบนมือถืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากเลยนะต่อมานะคะวอมก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Ink Gloss นะคะในเบอร์93นะคะก็วอมจะใช้ Maybelline Concealer นะคะมาลงตรงสันจมูกนะเพราะว่ามันแบบสีมันจางกว่านะคือตอนช่วงวันแรกๆนะคะคือวอมแบบลืมโทรศัพท์เลยนะคือส่วนใหญ่เนี่ยลืมไว้แบบในออฟฟิศตอนที่ไปทำแลบอะไรเงี้ยเพราะว่าวอมไม่ต้องเช็คโทรศัพท์แล้วอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งมันก็ดีนะมันทำให้วอมแบบโฟกัสกับงานมากขึ้นวอมมีความรู้สึกว่า1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวอมมีความ productive มากขึ้นทั้งใน Instagram มันทำให้เราเนี่ยต้องคิดคอนเทนต์ตลอดทุกๆวันอะแบบบางครั้งมันเหนื่อยนะแบบพอเวลาเราทำอะไรที่แบบไม่ค่อยน่าสนใจอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้จะโพสต์ไปทำไมต่อมานะคะวอมก็จะใช้แป้งมาเซตทุกอย่างให้เข้ากันนะคะของ Gino Macri ส่วนเวลาว่างนะคะวอมก็ใช้เวลาไปอ่านหนังสือมากขึ้นนะคือถ้าใครไม่รู้จักวอมนะคะคือวอมเนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือแบบช้ามากคือเป็นคนอ่านเร็วไม่ค่อยเก่งเพราะว่าพอตอนอ่านเร็วเนี่ยมันเหมือนจับใจความไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยสำหรับลุคนี้นะคะวอมจะใช้ Anastasia Beverly Hills ตัวโปรดของวอมนะคะ Deep Mouth Promenade มาเขียนคิ้วนะคะหนังสือที่วอมอ่านนะคะก็จะเป็นแบบพวกสไตล์แบบ personal development อะไรเงี้ยจะเอาแบบไม่โค้งมากเนาะถ้าใครสงสัยนะว่าคิดกับวอมเป็นอะไรกันก็ใช่คือเราเป็นแฟนกันนั่นเองนะคะประมาณว่าคอนเสิร์ตนี้ก็คือไปเดทกันก็เลยจะแต่งหน้าแบบไม่หนักหน้ามากนะคะจะออกแนวสไตล์โรแมนติกนิดนึงอะไรอย่างนี้ตอนนี้นะคะวอมก็ใช้บาฮามามาคอนทัวร์ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะมาเราก็จะมาแต่งตากันนะคะคือยังไม่รู้เลยว่าจะแต่งแบบโทนไหนดีนะวันนี้นะคะเพิ่งซื้ออันนี้มานะคะพอดีว่าก่อนหน้านี้วอมไปเดินที่
ห้างเดอะเบนแฮมมานะคะแล้วก็วางไปเจอว่า Urban Decay เขาลดอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องซื้อมานะคะ Urban Decay นะคะ Sin Afterglow Palette คือจริงๆ palette นี้มันเป็นแบบสำหรับไฮไลท์เตอร์กับบัชออนนะแต่คือวอมจะเอามาแต่งตาด้วยนะเพราะว่ามันดู natural มากเป็นสไตล์แบบ natural look อะไรอย่างนี้นะวอมจะใช้ไฮไลท์อันนี้นะคะที่มีชื่อว่า PSA นะมาลงที่ตาแทนนะคะก็จะมาลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะจะลงข้างล่างตาด้วยนะให้มันบาลานซ์กันนะคะวอมก็จะมาเปลี่ยน palette นะคะจะมาใช้ Modern Renaissance นะวอมจะมาใช้สี Real Taupe นะคะมาผสมกับ Cyrus นะทำกันอย่างนี้วอมจะมาลงตรงบริเวณเนี่ยตรงนี้นะเพราะไม่งั้นถ้าลงอายแชโดว์อันเดียวเนี่ยมันจะดูแบบเพลนไปนะคะไป palette เดิมนะคะเอาสีซินนะคะมาไฮไลท์หัวตานะหนึ่งนะคะวอมก็จะมาใช้อายไลเนอร์วอมจะใช้สีน้ำตาลมากีตานะคะเพราะสีน้ำตาลเนี่ยมันดูแบบธรรมชาติกว่านะมาตรงข้างล่างนิดนึงนะคะตรงข้างล่างครึ่งนอกของตานะเท่านั้นนะแล้วก็หยุดนั้นนะคะวอมจะใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะเป็นอายไลเนอร์น้ำอันนี้เป็นของเธอนะคะจะมากรีดทับสีน้ำตาลเลยนะก็วิ่งขึ้นมานิดนึงวิ่งออกนิดนึงนะคะแต่ไม่เยอะมากแล้ววอมก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะเจ้าโปรดเจ้าเดิมของวอมก็คือ Push Up Angel นะคะมาสคาร่าสำหรับปัดออนวอมก็จะกลับไป Urban Decay สีเหมือนเดิมนะคะวอมจะมาใช้สี Score อันนี้นะคะเป็นสีแบบคล้ายๆแบบอมพีชมีกลิตเตอร์นิดนึงนะคะก็จะมาลงวอมก็จะปัดให้มันถึงตรงนี้นะมันจะได้ดูแบบออกแนวเขินอายนิดนึงอะไรอย่างนี้สติกนะคะวอมจะมาใช้ของเหมยลินดานะคะในสีทีรามิสุนะคะวอมสีมันแดงไปนิดนึงนะคะวอมจะมาใช้ลิปสติกของเทลมีนะคะมาโทนดาวนิดนึงเป็นสีใน N1 นะคะส่วนไฮไลท์นะคะวอมก็จะกลับไปใน Urban Decay Palette เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาใช้สีซินนะมาลงตรงข้างๆนี้ลุกก็จะออกมาประมาณนี้นะคะลังคิดว่าจะทำผมดีไหมแต่ก็แบบไม่น่าจะทันเวลานะคะก็แต่งตัวดีกว่าเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่งตัวแบบเร็วมากนะเพราะว่าเดี๋ยวคริสจะมาในอีกแบบ5 นาทีอะไรอย่างนี้เสื้อหนังนะคะข้างนอกแล้วก็ข้างในเนี่ยก็เป็นแบบเดรสลูกไม้นะคะเป็นอย่างนี้นะคะแต่คือยังไม่รู้ว่าจะใส่รองเท้าอะไรดีนะก็คงแบบใส่รองเท้ามีส้นนิดนึงก็เอาลุคก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าจะดูโอเคนะไม่รู้ว่าเขาให้เอากล้องไปได้หรือเปล่านะแต่คือวอมคิดว่าไม่น่าจะได้เดี๋ยววอมจะถ่ายแบบบรรยากาศในโทรศัพท์มาให้ดูแล้วกันนะคะวอมเพิ่งกลับมาจากมหาลัยนะคะแล้วก็คือเมื่อเช้าเนี่ยไปทำแลบกับเด็กปริญญาโทมานะคะพอดีว่ามีเด็กปริญญาโทเขาอยากจะทำรีเสิร์ชนะคะก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะเมื่อเช้าวอมก็สอนเขาทำแลบอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็แบบว่าช่วยวอมทำแลบด้วยนะคะตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณแบบ3 อาทิตย์กว่าแบบประมาณ4 อาทิตย์แล้วที่วอมไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียบนโทรศัพท์มือถือของวอมนะคะตอนนี้วอมมีความรู้สึกว่าวอมสามารถโฟกัสกับชีวิตตัวเองได้มากขึ้นแบบว่าอยู่กับปัจจุบันอะไรงี้นะคะสนใจกิจกรรมที่อยู่ตรงหน้าเราแต่ว่าพอดีเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยเพื่อนบอกให้เช็ค Instagram นะคะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยแท็กวอมใน Instagram วอมก็เลยแบบดาวน์โหลด Instagram ลงใน iPad แทนที่จะเป็นโทรศัพท์วอมนะคะวอมคิดว่าการโหลดใน iPad เนี่ยมันดีกว่าเพราะว่าแบบคือวอมไม่ได้ถือ iPad ไปตอนที่วอมออกไปจากบ้านอะไรเงี้ยวอมก็จะเอา iPad ของวอมไว้ที่บ้านไว้ในห้องนอนวอมตลอดเลยนะคะก่อนหน้านี้วอมก็ใช้ iPad มาเล่น SimCity นะคะคือไม่ได้เอาแบบมาใช้ประโยชน์อะไรอย่างอื่นเลยวอมก็เลยคิดว่าแบบไหนๆก็ไม่ได้ใช้ iPad อะไรมากมายอะไรเงี้ยวอมก็เลยทำไมไม่โหลดแบบพวกโซเชียลมีเดียแอปเข้าไปใน iPad แทนที่จะเป็นโทรศัพท์เนาะก็แบบบริหารพวก YouTube Facebookแฟนเพจอะไรเงี้ยในนั้นแทนนะคะคือวอมเชื่อว่าคนที่เป็นโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะแบบว่าเช็คโทรศัพท์เกือบอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วคือวอมทำปริญญาเอกด้วยมันค่อนข้างจะยากนั่นเองนะคะที่จะแบบว่าทำ2 อย่างไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยวอมก็เลยคิดว่าไอเดียนี้น่าจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดสำหรับวอมคือที่วอมกลับมาบ้านตอนนี้นะคะเพราะว่าวอมเนี่ย
สั่งของที่วอมจะเอาไปไว้ที่แลบนะครับคือที่เนี่ยแปลกมากเลยพอเวลามาส่งของอ่ะเขาจะแบบบอกเป็นระยะเวลาแล้วก็แบบเราก็ต้องนั่งรอไปประมาณแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงรอจนกว่าเขาจะมาส่งของอะไรเงี้ยซึ่งแบบแปลกมากเลยคือที่เมืองไทยไม่มีนะคะถ้าวอมจำไม่ผิดนะวันนี้นะคะตอนเย็นคือวอมชวนเพื่อนๆในออฟฟิศมาบ้านวอมนะคะคือพอดีว่าวอมอยากจะทำอาหารไทยให้เพื่อนๆได้ลองกินกันดูนะคะไม่รู้ว่าจะเวิร์กไหมนะเพราะว่าบางคนแบบว่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้เยอะอะไรเงี้ยยังก็แล้วแต่เราก็มาอ่านหนังสือแล้วก็ทำงานด้วยกันก่อนดีกว่านะคะ